ผมว่าเขาไม่ชอบผมหรอก เขารักคุณนะ เขาแค่ไม่รู้จะแสดงออกยังไง มากันแล้ว สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อจำเจสันได้ไหมคะ เจเราทักทายเขาให้เหมาะสมหน่อยสิ ไม่ใช่ เจเราไม่ใช่ เจเรานั่นไม่ใช่การทักทายที่เหมาะสม เจสันทักทายพ่อสิ โอ้ ดูหนุ่มๆของแม่สิ